สวัสดีค่ะส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนต่อขยายของคลิปที่แล้วเราดีใจมากๆถ้าเกิดว่าคุณดูมาจนถึงตอนนี้แล้วคุณตั้งใจจะทำ assignment เพราะว่าเนี่ยจะเป็นจุดที่ทำให้คุณวาดรูปได้ดีขึ้นมากๆเลยมันง่ายมากคือการแค่ลากเส้นเฉยๆเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าคุณเคยไปติวคณะศิลปะหรือว่าเคยอะไรมาก่อนเนี่ยอาจจะเคยเจอ assignment ที่เขาให้เอาดินสอแกรไฟต์วาดเส้นตรงเส้นอะไรพวกนี้บนกระดาษสิ่งนี้เหมือนกันเป๊ะเลยแค่เราทำกับผู้กันสิ่งที่จะให้ทำเนี่ยก็คือให้เตรียมผู้กันไซส์ที่ใช้ประจำมาสัก3ไซส์ก็คือใหญ่กลางเล็กแล้วลากเส้นให้ลองลากเส้นตรงจากล่างขึ้นบนจากบนลงล่างเราไม่รู้ว่าเห็นไหมแต่ว่าถ้าเห็นนะจะเห็นว่าเราไม่ได้ไปแบบไปด้วยข้อมือเราไปทางข้อศอกทำกับไซส์นี้แล้วทำกับไซส์ใหญ่แล้วทำกับไซส์เล็กหลังจากทำบนล่างให้ได้สัก1แผ่นแล้วเนี่ยก็ให้ทำแบบแนวนอนเช่นเดียวกันตอนเราทำแนวนอนเนี่ยเราไม่ได้ไปแค่ข้อมือเราไปทั้งตัวแถมเราพูดไปลากเส้นไปไว้ตรงเป๊ะเลยเนี่ยเพราะว่าสิ่งเนี้ยอย่างที่เราบอกมันคือ muscle memory มันคือการที่เราฝึกจนกระทั่งไขสันหลังและกล้ามเนื้อของเราทำงานแบบนี้ได้มันจะมีคนแหละที่เคยแบบว่าระหว่างที่เราพูดนี่ให้ทำไปด้วยนะ นี่คือพูดให้หายเบื่อเฉยๆมันมีคนแหละที่เคยบอกเราว่ามีภาพอยู่ในหัวมีนู่นนี่นั่นโน่นเลยแต่ว่าไม่สามารถวาดได้เวลาวาดออกมาแล้วเส้นมันหยึกหยักมือกับตาเราไม่ coordinate กันนั่นเป็นเพราะว่าเสมือนแบบสมองมันต้องคิดเพื่อที่มันจะขยับมือละมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในขั้นที่แบบว่าสู่คิดสมองไม่ต้องคิดแล้วว่าต้องทำอะไรมือมันไปเองมันจะวาดรูปได้ดีขึ้นมากแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นได้พอทำแนวนี้เสร็จให้ทำแนวเฉียงหลังจากที่ advance แล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากให้ทำก็คือไม่ใช่แค่ลากเส้นตรงเนียนๆเฉยๆแต่ลากเส้นแบบมีน้ำหนักด้วยเราจะพูดแบบเหมือนวิดีโอสอนออกกำลังกายถ้าเราตอนมือเดี้ยงทำได้คุณก็ต้องทำได้เหมือนกันต่อจากพวกนี้แล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่จะให้ทำตอนนี้เริ่มฟรีสไตล์ละฝึกทำเส้นเทคนิคต่างๆไม่ว่าจะเป็นเส้น curve spiral ถ้าทำ spiral ลองฝึก spiral แบบเล็กใหญ่เล็กใหญ่ฝึกแล้วอย่าฝึกทิศทางเดียวฝึกทิศอื่นด้วยฝึกไปเรื่อยๆคิดอะไรออกก็ทำเลยแต่ไม่ว่าจะทำอะไรทำให้ครบทุกขนาดสิ่งนี้เนี่ยทำตอนที่ได้ผู้กันมาใหม่ก็ได้นะแบบเพื่อที่จะให้เราเข้าใจผู้กันอันใหม่ที่เราซื้อมามากขึ้นว่าทำงานเป็นยังไงแล้วเราพูดจริงๆว่าถ้าทำอย่างนี้จนเก่งคุณไม่จำเป็นต้องใช้ผู้กันแทนคุณก็วาดรูปดีจอมยุทธน่ะไม่จำเป็นต้องใช้ดาบดีก็ได้ให้ใช้กระถาเขาก็ฆ่าคนได้จริงๆฝากไว้ให้คริสแค่นี้แหละค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยอุ๊ยอย่าลืมไปทำ assignment นี้ด้วยบ๊ายบาย